สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้ว หลังจากที่คลิปแรกเนี่ยเราได้รีวิววิธีการทำโฟมนมโดยใช้ French press คลิปนี้ก็เป็นภาคต่อนะคะ เพราะเราจะนำ French press เนี่ยมาทำโฟมนมเป็นเทลาเต้อาร์ตเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเราอยากจะมาแชร์วิธีการในการฝึกซ้อมลาเต้อาร์ตของเรา ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าถ้าเราฝึกซ้อมทุกวันโดยที่เราทำลาเต้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะทำได้แค่วันละ1แก้วไม่ก็2แก้วเพราะว่าถ้าเรากินไม่หมดก็ต้องเททิ้งใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยวิธีการของเราเนี่ยจะประหยัดนมประหยัดกาแฟแล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านเหมือนเดิมค่ะแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าวิธีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับการฝึกซ้อมบนกาแฟโดยตรงแต่มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยได้ฝึกซ้อมในปริมาณที่มากขึ้นโดยที่นม1แก้วเนี่ยสามารถเทเป็นลาเต้อาร์ตได้เป็น10แก้วเลยวิธีการจะเป็นอย่างไรและเราจะสามารถเทได้กี่แก้วก็ติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็คล้ายๆเดิมเลยค่ะอย่างแรกเลยก็ต้องมีแก้วซึ่งแก้วเนี่ยเป็นแก้วขนาดไหนก็ได้นะคะแต่ถ้าแก้วที่ปากกว้างเนี่ยก็จะทำให้เทได้ง่ายขึ้นต่อมาพิชเชอร์ขนาดใหญ่นะคะอันนี้คือขนาดประมาณ600มิลลิลิตรที่เป็นเมนหลักที่เราเอาไว้ใช้เทลาเต้อาร์ตค่ะต่อมาพิชเชอร์อันเล็กอันนี้คือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะอาจจะใช้เป็นแก้วอันใหญ่หรือว่าเป็นเหยือกอะไรที่มีก็ได้ค่ะต่อมาคือ French press ค่ะก็คือสิ่งที่เราเอาไว้ใช้ทำโฟมนมนั่นเองสุดท้ายเลยสิ่งที่ขาดไม่ได้ในวันนี้ก็คือผงโกโก้ค่ะซึ่งกระป๋องแบบนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านออนไลน์เลยเนาะมันจะทำให้เราใช้ผงโกโก้ได้ง่ายขึ้นงั้นก็ขอตัวไปเทเวฟนมแล้วก็ทำโฟมนมก่อนนะคะสำหรับขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าใครไม่รู้ว่าเราจะทำโฟมนมได้ยังไงโดยใช้เฟรนช์เพรสนะคะให้กลับไปย้อนดูคลิปแรกนะคะจะมีบอกไว้อยู่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นการแค่เทนมออกมาจากเฟรนช์เพรสเฉยๆค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะ transfer ไปในพิชเชอร์ใหญ่ต่อไปทีนี้เรามาดูวิธีการฝึกซ้อมกันนะคะอย่างแรกเลยคือเทนมลงไปประมาณนี้ให้เป็นเหมือนกับกาแฟของเราหลังจากนั้นก็เทผงโกโก้ลงไปค่ะที่เหลือก็คือการทำลาเต้อาร์ตเหมือนตอนฝึกปกติเลยประมาณนี้หลังจากที่เราเทได้อันหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะทำการ reuse โดยการที่เทมันกลับเข้าไปในพิชเชอร์ซึ่งก็พยายามดูว่าไม่มีโฟมนมหลงเหลืออยู่ที่ขอบปากแก้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ทำการเทลงในพิชเชอร์เล็กเพื่อมิกซ์นมและโฟมนมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วเราก็สามารถเทแก้วต่อไปได้เลยทีนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเทได้กี่แก้ว
ก็หลังจากที่เริ่มรู้สึกว่านมมันเริ่มไม่ค่อยมีฟองแล้วเราก็สามารถเทนมเนี่ยกลับเข้าไปใน French press เพื่อนำไปเข้าไมโครเวฟแล้วก็มาปั๊มนมใหม่ได้ค่ะก็ขอตัวไปเวฟนมก่อนนะคะ หลังจากที่เราไปเวฟนมมาแล้วเนี่ยเราก็ใช้วิธีการเดิมในการทำโฟมนมนะคะโดยที่พยายามทำให้ปริมาตรของนมเนี่ยมันขึ้นมาเท่าเดิมกับตอนที่เราทำครั้งแรกค่ะจะเห็นว่าตอนที่เราปั๊มนมรอบที่2มาใหม่ๆอะค่ะมันจะทำให้นมเนี่ยกระจายตัวได้ง่ายมากขึ้นเมื่อเทียบกับตอนแรกๆพอดูออกไหมคะว่าเป็นรูปอะไรเริ่มรู้สึกว่านมมันค่อนข้างที่จะเหลวแล้วนะคะเราก็จะไปเวฟแล้วก็มาปั๊มโฟมนมอีกรอบนึงก็เริ่มเหลวอีกครั้งแล้วนะคะเราก็จะไปทำการเวฟนมแล้วก็
มาลองทำต่อกันดูนะคะว่ามันยังจะทำได้ไหมก็คิดว่าประมาณนี้แหละค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเทมากี่แก้วแล้วน่าจะแบบว่าเกิน20 แก้วซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ยังพอเทได้อีกนะแต่ว่ามันก็จะให้ความรู้สึกที่เริ่มไม่ค่อยดีแล้วแหละก็ดูนะคะนมที่ใช้ตอนนี้ก็คือกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสาธิตวิธีการฝึกซ้อมลาเต้อาร์ตโดยใช้นมกับผงโกโก้ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังฝึกซ้อมทำลาเต้อาร์ตหรือว่าคนที่คิดว่าอยากจะลองทำลาเต้อาร์ตนะคะเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยแล้วก็สุดท้ายนี้ใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าอยากจะให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับลาเต้อาร์ตต่อไปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ขอไปก่อนสวัสดีค่ะก็นี่